ยวพิมแล้วก็งานยาวครับเลยงานยาวครับเดี๋ยวพี่นอนหูเฮาจ้าเนื้อขอถึงประเด็นนี้ผัดอะไรถึงประเด็นหน่อยดิบลงปากยังอ่านวิดีโออยู่เหรองานหยาบอย่าทำงานหยาบคุณคิดว่าคุณจะไปรอดไหมคะคุณหนึ่ง มีอะไรฝากให้คุณประดิษฐ์ไหม ตัวยังยืนไม่อยู่เลยหัวดอถึงตาสาวสวยคนเก่งของเราแล้วคุณพัชราเป็นนักคิวอย่างเดียวอ่ะผู้ชายอยู่ไม่ต้องกลัวค่ะ